It's been 10 years since we broke ground on this site. It was just nothing, right? And to be where we are today, having a wonderful facility is just outstanding. I'm so proud of the team. We made huge investments here in Thailand to expand our operations and at the same time offering a lot of opportunities for Thai people to gain employment with Ford. So we initially spent 10 billion baht to produce the factory. Up till now, I think it's about 31 billion baht we've invested in Thailand. At this state-of-the-art facility, we apply all the latest global manufacturing technologies. With that, a number of different robotic automation applications to produce our ever-popular mid-size pickup, the Ranger, and also the Ranger Raptor. เทคโนโลยีสแตมปิ้งที่ FTM มีความทันสมัยมากระดับโลกมีความเร็วสูงสามารถผลิตชิ้นงานได้มากถึง15ชิ้นต่อนาทีหรือ900ชิ้นต่อชั่วโมงเรามีหุ่นยนต์ทั้งหมด129ตัวที่ทำงานด้วยความรวดเร็วและมีความแม่นยำสูงดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าชิ้นงานทุกชิ้นมีคุณภาพและได้มาตรฐานเดียวกันหมดเรามีเทคโนโลยีโลดิฟหมุนรถ360องศาเคลือบสีกันสนิมทั้งคันเทคโนโลยีสีขั้นสูง T-Wet High Solid พ่นด้วยโรบอท24ตัวทำให้สีรถเงาสวยทนสภาวะอากาศรุนแรงที่แผนก TCF เราใส่ใจเรื่องคุณภาพที่สุดเรามีระบบการตรวจสอบความผิดพลาดมากถึง803จุด So in 10 years, we have established a great culture here, right? It underpins everything we do, predicated on three things: family, the team, and being motivated. Motivation that allows us to produce our pickups every single day at the highest quality for our customers. เราให้ความสำคัญกับพนักงานและผู้รับเหมาที่เข้ามาทำงานกับเราเนี่ยเหมือนคนในครอบครัวของเรา 100% เลยเนี่ยเราก็จะให้ความรู้ด้านความปลอดภัยสำหรับพนักงานและผู้รับเหมาทั้งหมดก่อนเข้าทำงานครับ FTM ให้ความสำคัญกับชุมชนกระบวนการผลิตและการกำจัดของเสียไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้ำจากระบบบำบัดน้ำเสียได้รับการตรวจสอบ 100% ว่าผ่านตามเกณฑ์มาตรฐานกิจกรรมจิตอาสาหรือ CSR เราเนี่ยผมถือว่าเป็น DNA ของฟอร์ดเลยนะครับว่าเราจะส่งเสริมให้กับพนักงานและก็บริษัทเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมเช่นกิจกรรมน้ำท่วมใหญ่ของประเทศไทยกิจกรรมช่วยเหลือคนพิการอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างล่าสุดที่โควิด -19 เนี่ยฟอร์ดเราก็ทำเฟสชิลด์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าแล้วก็ได้ตอบแทนสู่สังคมด้วยพวกเราให้ความสำคัญกับการสร้างทีมงานอย่างมากเราเริ่มจากทีมงานระดับเล็กๆจนวันนี้เนี่ยเราได้ขยายทีมงานเนี่ยเป็นระดับที่ใหญ่ขึ้นโดยมีความหลากหลายของผู้คนเข้ามาปัจจุบันเนี่ยเรามีพนักงานเนี่ยประกอบด้วยกันอยู่15เชื้อชาติที่มาทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับ FTM ของเราจะเห็นได้ว่าทุกๆกิจกรรมเนี่ยเราจะพยายามจะให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วมอย่างล่าสุดเนี่ยเราได้ทำโรงยิมทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้โรงยิมของเราเอง FTM มีพนักงานหญิงถึง 19% เรามีพนักงานหญิงในตำแหน่งสำคัญในทุกๆแผนกและมีผู้บริหารหญิงถึง 20% Ford ให้โอกาสทุกคนทำงานอย่างเสมอภาคพนักงานหญิงมีโอกาสได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่พี่ภูมิใจในพนักงานหญิงของเราทุกคน People is what drives FTM and our manufacturing plant. It's the heart of FTM. We recognise our people every single day. Everything they do, they want to continuously improve. And we do that through training, but we also do it through experience. We also have partnerships with universities and the schools. We do hands-on training in the plant. One thing is to strengthen our own team, but we also want to look at strengthening the wider community, the Thailand community, because we think that's where the strengths will come from in the future. โครงการเปลี่ยนความรู้สู่อาชีพเป็นโครงการที่เพิ่มทักษะในการเรียนให้กับผู้เรียนโดยที่ผู้เรียนได้มีโอกาสเข้ามาร่วมฝึกประสบการณ์ตรงกับทางบริษัททำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้เพิ่มมากขึ้นผมได้ทุนจากฟอร์ดตอนที่ผมทำงานเป็นโปรดักชันนะครับระหว่างที่ผมเรียนผมได้ไปฝึกงานทุกแผนกและตอนนี้ผมได้บรรจุเป็นพนักงานซ่อมบำรุงโรงพ่นสีครับผมได้ฝึกงานที่นี่ในช่วงที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหัดใหญ่ซึ่งผลงานของผมในช่วงฝึกงานได้รับรางวัลผลงานดีเด่น Ergonomic Best Practice Award ประจำปี 2562 ครับ FTM is more than just a workplace. It has become a family. I know this team will be successful going forward because they care about each other and they enjoy the journey, which makes it coming to work a pleasure every single day.
ดีใจค่ะที่ได้อยู่ในองค์กรที่เป็นสังคมที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดีทำงานอย่างมีความสุขค่ะก็ขอบคุณฟอร์ดนะคะที่ทำให้เรามีรายได้ มีครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่นี่แหละค่ะแฟนก็ทำงานอยู่นี่ผมก็เป็นครอบครัวฟอร์ดครับส่วนตัวผมเองใช้2คันแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับใช้อีก5คันครับผมทำงานที่ FTM นะครับ9ปีกับอีก6เดือนไม่เคยขาดลามาสายผมทำงานที่ฟอร์ดมา8ปีผมไม่เคยหยุดไม่เคยลาเพราะว่าฟอร์ดเป็นรักครั้งแรกของผมและผมก็จะรักฟอร์ดตลอดไปครับ10 years is a significant anniversary and our expectation it won't be the last. We look forward to many more great things from FTM and many more anniversaries.